ครับ ต่อวิชัยครับผม เชิญครับ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2569 ณ ห้องประชุมโรงเรียน JC บ้านหินแปง นายเทพฤทธิ์ ปทุมสอน ประธานคณะกรรมการฐานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน ได้เป็นประธานในที่ประชุมคณะกรรมการฐานศึกษา คณะกรรมการที่ปรึกษา คณะกรรมการภาคีสี่ฝ่าย และคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและวิชาการ โดยในที่ประชุมได้ให้ความเห็นชอบการดำเนินงานของโรงเรียนดังนี้ 1. การจัดซื้อหนังสือเรียนสำหรับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2569 ในที่ประชุมเห็นชอบอนุมัติให้ดำเนินการตามที่ทางโรงเรียนเสนอ 2. การระดมทุนทรัพย์ทำบุญผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา เพื่อสมทบทุนกองทุนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในที่ประชุมเห็นชอบให้ดำเนินการดังนี้ วันที่ 11 เมษายน 2569 เป็นวันรวม วันที่ 12 เมษายน 2569 เป็นวันทอดถวาย โดยทางโรงเรียนจะเป็นผู้รับผิดชอบในการพิมพ์ฎีกาและซองผ้าป่า เพื่อขอรับการสนับสนุนจากผู้ปกครองนักเรียนและผู้มีจิตศรัทธาทั่วไป การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขอขอบคุณคณะกรรมการฐานศึกษาทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการประชุมจนสำเร็จลุล่วงด้วยดี